วีซ่าของฉันใกล้หมดอายุแล้ววีซ่าของฉันใกล้หมดอายุแล้วเหลืออีกกี่วันคะเหลืออีกกี่วันคะเหลืออีก5 วันค่ะเหลืออีก5 วันค่ะต้องไปต่อวีซ่าด่วนเลยค่ะต้องไปต่อวีซ่าด่วนเลยค่ะถ้าเกินกำหนดจะโดนปรับไหมคะถ้าเกินกำหนดจะโดนปรับไหมคะโดนปรับวันละ500 บาทค่ะโดนปรับวันละ500 บาทค่ะแย่แล้วต้องรีบไปแล้วค่ะแย่แล้วต้องรีบไปแล้วค่ะขั้นตอนยุ่งยากไหมคะขั้นตอนยุ่งยากไหมคะ ไม่ยุ่งยากค่ะไม่ยุ่งยากค่ะต้องไปที่กองตรวจคนเข้าเมืองค่ะต้องไปที่กองตรวจคนเข้าเมืองค่ะหรือเรียกว่าตม.ค่ะหรือเรียกว่าตม.ค่ะปมอยู่ที่ไหนเหรอคะปมอยู่ที่ไหนเหรอคะอยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะอยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ อ๋อไกลเหมือนกันนะคะเนี่ยอ๋อไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย แนะนำให้ไปแต่เช้าค่ะแนะนำให้ไปแต่เช้าค่ะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะ ต้องใช้พาสปอร์ตตัวจริงค่ะต้องใช้พาสปอร์ตตัวจริงค่ะรูปถ่าย2 นิ้ว1 รูปค่ะรูปถ่าย2 นิ้ว1 รูปค่ะและแบบฟอร์มตม7ค่ะและแบบฟอร์มตม7ค่ะต้องใช้สำเนาพาสปอร์ตไหมคะต้องใช้สำเนาพาสปอร์ตไหมคะ ใช้ค่ะต้องเซ็นชื่อรับรองด้วยค่ะใช้ค่ะต้องเซ็นชื่อรับรองด้วยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวฉันจะเตรียมให้ครบค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันจะเตรียมให้ครบค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ถ่ายรูปอะไรดีคะ สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปอะไรดีคะ ถ่ายรูปต่อวีซ่าค่ะ ถ่ายรูปต่อวีซ่าค่ะ ขอขนาด2 นิ้วค่ะ ขอขนาด2 นิ้วค่ะ เอาพื้นหลังสีอะไรดีคะ สีฟ้าหรือสีขาว เอาพื้นหลังสีอะไรดีคะ สีฟ้าหรือสีขาว ขอพื้นหลังสีขาวค่ะ ขอพื้นหลังสีขาวค่ะ ได้ค่ะ นั่งตรงนี้เลยค่ะ ได้ค่ะ นั่งตรงนี้เลยค่ะ นั่งหลังตรงนะคะ มองกล้องค่ะ นั่งหลังตรงนะคะ มองกล้องค่ะ ช่วยขยับมาทางซ้ายนิดนึงค่ะ ยิ้มนิดหนึ่งนะคะ ช่วยขยับมาทางซ้ายนิดนึงค่ะ ยิ้มนิดหนึ่งนะคะ รอรับรูป10 นาทีนะคะ รอรับรูป10 นาทีนะคะ ทั้งหมดกี่บาทคะ ทั้งหมดกี่บาทคะ 100 บาทค่ะ 100 บาทค่ะ พี่คะช่วยถ่ายเอกสารให้หน่อยค่ะ พี่คะช่วยถ่ายเอกสารให้หน่อยค่ะ ขายหน้าไหนบ้างคะ ขายหน้าไหนบ้างคะ ถ่ายหน้าพาสปอร์ตค่ะ ถ่ายหน้าพาสปอร์ตค่ะ และหน้าวีซ่าล่าสุดค่ะ และหน้าวีซ่าล่าสุดค่ะ เอาอย่างละกี่ชุดดีคะ เอาอย่างละกี่ชุดดีคะ ขออย่างละ2 ชุดค่ะ ขออย่างละ2 ชุดค่ะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ทั้งหมด4 บาทค่ะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ทั้งหมด4 บาทค่ะ ขอยืมปากกาเซ็นชื่อหน่อยได้ไหมคะ ขอยืมปากกาเซ็นชื่อหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ นี่ค่ะปากกา ได้ค่ะ นี่ค่ะปากกา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ห้องต่อวีซ่าท่องเที่ยวไปทางไหนคะ ห้องต่อวีซ่าท่องเที่ยวไปทางไหนคะ
เดินตรงไปเลยค่ะ เดินตรงไปเลยค่ะ อยู่ห้องฝั่งขวามือค่ะ อยู่ห้องฝั่งขวามือค่ะ เคาน์เตอร์อยู่ข้างในใช่ไหมคะ เคาน์เตอร์อยู่ข้างในใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เดินเข้าไปข้างในสุดเลยค่ะ ใช่ค่ะ เดินเข้าไปข้างในสุดเลยค่ะ ต้องขึ้นลิฟต์ไหมคะ ต้องขึ้นลิฟต์ไหมคะ ไม่ต้องค่ะ อยู่ชั้นนี้เลยค่ะ ไม่ต้องค่ะ อยู่ชั้นนี้เลยค่ะ ขอรับบัตรคิวหน่อยค่ะ ขอรับบัตรคิวหน่อยค่ะ ขอดูเอกสารหน่อยค่ะ ขอดูเอกสารหน่อยค่ะ เขียนใบคำขอเรียบร้อยไหมคะ เขียนใบคำขอเรียบร้อยไหมคะ เขียนเรียบร้อยแล้วค่ะ เขียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดรูปถ่ายหรือยังคะ ติดรูปถ่ายหรือยังคะ มีรูปแล้วแต่ยังไม่ได้ติดค่ะ มีรูปแล้วแต่ยังไม่ได้ติดค่ะ ใช้กาวตรงนั้นติดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ บัตรคิวเบอร์ 30 ใช้กาวตรงนั้นติดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ บัตรคิวเบอร์ 30 ขอบคุณค่ะ ไปรอที่ช่องไหนคะ ขอบคุณค่ะ ไปรอที่ช่องไหนคะ รอเรียกที่ช่องหมายเลข 2 ค่ะ รอเรียกที่ช่องหมายเลข 2 ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอพาสปอร์ตด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอพาสปอร์ตด้วยค่ะ มีค่ะ พาสปอร์ตและแบบฟอร์มค่ะ มีค่ะ พาสปอร์ตและแบบฟอร์มค่ะ พักอยู่ที่ไหนในกรุงเทพคะ พักอยู่ที่ไหนในกรุงเทพคะ พักที่โรงแรมแถวสุขุมวิทค่ะ พักที่โรงแรมแถวสุขุมวิทค่ะ ขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้วยค่ะ ขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้วยค่ะ เบอร์ 081234 ค่ะ เบอร์ 081234 ค่ะ โอเคค่ะ ตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ ตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยค่ะ ค่าธรรมเนียม 1,900 บาทค่ะ ค่าธรรมเนียม 1,900 บาทค่ะ จ่ายเงินสดใช่ไหมคะ จ่ายเงินสดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ รับเฉพาะเงินสดค่ะ ใช่ค่ะ รับเฉพาะเงินสดค่ะ สแกนจ่ายไม่ได้ใช่ไหมคะ สแกนจ่ายไม่ได้ใช่ไหมคะ แผนกนี้ยังไม่รับสแกนค่ะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ แผนกนี้ยังไม่รับสแกนค่ะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะเงิน 2,000 บาท ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะเงิน 2,000 บาท นี่เงินทอน100 บาทค่ะ นี่เงินทอน100 บาทค่ะ ถอดแว่นตาและถอดแมสด้วยค่ะ ถอดแว่นตาและถอดแมสด้วยค่ะ มองกล้องตรงนี้เลยค่ะ มองกล้องตรงนี้เลยค่ะ นั่งนิ่งๆสักครู่นะคะ นั่งนิ่งๆสักครู่นะคะ ถ่ายเสร็จหรือยังคะ ถ่ายเสร็จหรือยังคะ เรียบร้อยค่ะ สแกนลายนิ้วมือขวาด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สแกนลายนิ้วมือขวาด้วยค่ะ วางนิ้วตรงนี้ใช่ไหมคะ วางนิ้วตรงนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ กดลงไปแรงๆหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ กดลงไปแรงๆหน่อยค่ะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยค่ะ ไปนั่งรอเรียกชื่อด้านนอกนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไปนั่งรอเรียกชื่อด้านนอกนะคะ ประเทศของคุณต่อวีซ่าได้กี่วันคะ ประเทศของคุณต่อวีซ่าได้กี่วันคะ ประเทศของฉันต่อได้ 30 วันค่ะ ประเทศของฉันต่อได้ 30 วันค่ะ อ๋อ เหมือนกันเลยค่ะ อ๋อ เหมือนกันเลยค่ะ แต่บางประเทศต้องมีใบรับรองเงินฝากด้วยค่ะ แต่บางประเทศต้องมีใบรับรองเงินฝากด้วยค่ะ จริงเหรอคะ โชคดีที่ประเทศเราไม่ต้องใช้ จริงเหรอคะ โชคดีที่ประเทศเราไม่ต้องใช้ ใช่ค่ะ ไม่งั้นคงยุ่งยากกว่านี้มาก ใช่ค่ะ ไม่งั้นคงยุ่งยากกว่านี้มาก หวังว่าวันนี้คนจะไม่เยอะมากนะ
หวังว่าวันนี้คนจะไม่เยอะมากนะ เจ้าหน้าที่ทำงานเร็ว น่าจะรอไม่นานค่ะ เจ้าหน้าที่ทำงานเร็ว น่าจะรอไม่นานค่ะ คุณแอนรับพาสปอร์ตคืนครับ คุณแอนรับพาสปอร์ตคืนครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรวจสอบวันหมดอายุด้วยนะครับ ตรวจสอบวันหมดอายุด้วยนะครับ ไม่รับเพิ่มอีก 30 วัน ถูกต้องค่ะ ไม่รับเพิ่มอีก 30 วัน ถูกต้องค่ะ ตราประทับชัดเจนดีค่ะ ตราประทับชัดเจนดีค่ะ อย่าลืมมาต่อครั้งต่อไปให้ตรงเวลานะครับ อย่าลืมมาต่อครั้งต่อไปให้ตรงเวลานะครับ ค่ะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือค่ะ ยินดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ ยินดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ